วันสุดท้ายมันก็มาถึงในวันที่เธอกล่าวคำร่ำลากี่เดือนกี่ปีมันไม่สำคัญหรอกนะว่าเธอมีความสำคัญแค่ไหนไม่แค่โกรธเธอที่เธอตัดสินใจจะมีใครก็ตามไม่อยากรับรู้และไม่อยากทวงถามว่าเธอกับเขามีสุขดีไหมอย่าบอกกับฉันเพราะฉันไม่อยากได้ยินอย่าบอกกับฉันว่าเธอไม่เหลือใครอย่าบอกกับฉันว่าเขาทำเธอร้องไห้ว่าเขาทำร้ายทำลายไม่แค่โกรธเธอที่เธอตัดสินใจจะมีใครก็ตามไม่อยากรับรู้และไม่อยากทวงถามว่าเธอกับเขามีสุขดีไหมอย่าบอกกับฉันเพราะฉันไม่อยากได้ยินอย่าบอกกับฉันว่าเธอไม่เหลือใครอย่าบอกกับฉันว่าเขาทำเธอร้องไห้ว่าเขาทำร้ายทำลายหัวใจเธอจำได้ไหมเคยทำใครคนหนึ่งเกือบจะต้องตายที่โดนเธอทำร้ายแล้วยังสะใจอีกใช่ไหมจำได้ไหมอย่าบอกกับฉันเพราะฉันไม่อยากได้ยินอย่าบอกกับฉันว่าเธอไม่เหลือใครอย่าบอก